ทเรียนครั้งสุดท้ายจากชีวิตผู้ชายคนหนึ่งครับที่สร้างแรงบันดาลใจกับคนนับล้านผมกำลังพูดถึงหนังสือ The Last Lecture ครับในอีพิโซดนี้ทุกท่านจะได้เข้าใจเหตุผลและความหมายของการมีชีวิตอยู่เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยากให้ค่อยๆดื่มด่ำไปด้วยกันนะครับหากสมมติว่าคนคนหนึ่งกำลังพบกับจุดจบของชีวิตมีอะไรบ้างที่เขาจะถ่ายทอดให้กับพวกเราในอีพิโซดนี้เรามาเรียนรู้กับหนังสือ The Last Lecture กันครับ The Last Lecture ครับ Lecture ครั้งสุดท้ายของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนับล้านทั่วโลกกับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่านักอ่านหลายท่านนะครับน่าจะคุ้นๆกับชื่อหนังสือเล่มนี้เป็นของคุณ Randy Pauls ครับก่อนอื่นเพื่อเป็นเกียรติประวัติของผู้เขียนท่านนี้ผมขอเล่าประวัติผู้เขียนให้ทุกท่านฟังนะครับ Randy Pauls เป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์และการออกแบบแห่งมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนครับเขาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเวอร์จิเนียช่วงปีคศ1988ถึง1997เขาเป็นอาจารย์และนักค้นคว้าวิจัยที่ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณมานับไม่ถ้วนเคยได้ร่วมงานกับ Adobe Google Electronic Arts หรือ EA ถ้าใครเคยเล่นเกมน่าจะคุ้นๆนะครับ Walt Disney Imagineering และริเริ่มโครงการ Alice ก่อนหน้าที่ผู้ชายท่านนี้จะเสียชีวิตเขาอาศัยอยู่ที่เวอร์จิเนียกับภรรยาและลูก3คนครับผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆของผู้ชายท่านนี้ก่อนคุณแรนดี้ พาวส์ครับเป็นคนธรรมดาสามัญชนทั่วไปเลยมีความฝันแบบเรียกว่าอเมริกันดรีมครับสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการทำงานหนักทุกคนสามารถมีอิสรภาพได้จากการทำงานเขาก็ได้เป็นศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยครับมีภรรยามีลูกๆอยู่3คนและมะเร็ง10ก้อนครับเขามีมะเร็ง10ก้อนอยู่ที่ตับอ่อนของเขาผู้ชายท่านนี้เป็นมะเร็งตับอ่อนครับซึ่งในตอนที่เขามาเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งคือเขามีลูกแล้วนะครับลองคิดดูนะครับว่ามะเร็งตับอ่อน 90% จะไม่รอดชีวิตภายในระยะเวลาประมาณครึ่งปีครับโอกาสเสียชีวิตมันสูงมากมีเพียงแค่การเรียกว่าบำบัดหรือทำให้อาการมันไม่ได้รุนแรงแล้วก็ยื้อเวลาออกไปได้นิดหน่อยซึ่งนี่คือชะตากรรมของคุณแรนดี้ พาวส์และสุดท้ายครับผู้ชายท่านนี้ก็เสียชีวิตในวันที่25กรกฎาคมปีพศ2551ครับแน่นอนครับเรากำลังฟังเรื่องราวที่อาจจะให้แรงบันดาลใจคุณผู้ฟังได้ว่าแท้จริงแล้วความหมายของชีวิตคืออะไรความสำเร็จที่เราต่างต้องการเราต่างพัฒนาตัวเองยกระดับชีวิตตัวเองเพื่อความสำเร็จแท้จริงแล้วเรากำลังเดินเส้นทางที่ใช่อยู่หรือไม่หนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์ครับคุณไม่สามารถเปลี่ยนไพ่ที่คุณจั่วมาได้ในชีวิตของเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าวาสนาใช่ไหมครับหรือต้นทุนชีวิตบางทีคุณก็เลือกไม่ได้ครับแต่ครับคุณเลือกได้ว่าจะเล่นไพ่ในมืออย่างไรคุณเลือกได้ว่าจะใช้ทรัพยากรที่โชคชะตานำพามาให้ไปในทิศทางไหนนั่นคือสิ่งที่คุณทำได้ครับคำถามก็คือทุกวันนี้หากคุณมีโชคชะตาอยู่ในมือคุณใช้โชคชะตาที่เปรียบเสมือนไพ่เหล่านั้นดีที่สุดแล้วหรือยังผมเริ่มด้วยคำถามให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงเหตุผลและคุณค่าในการมีชีวิตนะครับและเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้กัน The Last Lecture เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆว่ามันกลายเป็น The Last Lecture ได้อย่างไรในตอนที่คุณ Randy Pauls ครับพบจุดที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องออกจากสนามของชีวิตหรืออาจจะจากโลกนี้ไปนั่นเองเขาต้องตัดสินใจว่าจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายอยู่กับครอบครัวเสพสุขอยู่กับลูกๆหรือวางหรือถ่ายทอดสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดให้กับคนรุ่นหลังซึ่งคุณ Randy Pauls เลือกทำอย่างหลังครับเขาเอาความรู้ประสบการณ์และเหตุผลในการมีชีวิตมากล่าวปาฐกถาให้นักศึกษามหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนซึ่งนั่นคือ The Last Lecture ของจริงครับเป็นเลคเชอร์ครั้งสุดท้ายที่ศาสตราจารย์คนหนึ่งจะถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์แล้วเลคเชอร์ในครั้งนั้นก็กลายเป็นหนังสือเล่มนี้มันไม่ได้เป็นการถ่ายทอดแค่ลูกศิษย์แล้วครับมันเป็นการถ่ายทอดให้กับคนทั้งโลกส่วนนี้ของหนังสือผมจะนำส่วนที่คุณแรนดี้ พาวส์เขาถ่ายทอดให้ส่วนประวัติทั้งหมดนะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถหาซื้อมาอ่านได้เลยแต่ผมจะเอาส่วนที่พอจะทำให้ทุกท่านเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้คุณแรนดี้ พาวส์ครับเขาบอกว่าคุณจะใช้ชีวิตของคุณอย่างไรมันคือวิธีที่คุณต้องเลือกคุณต้องตัดสินใจชีวิตนี้มีทางเลือกมากมายผลลัพธ์มีหลายอย่างมากที่คุณคาดการได้มีนับไม่ถ้วนแต่คุณจะต้องกำหนดให้ได้ว่าแล้วทางเลือกกับผลลัพธ์แบบไหนท
ที่คุณต้องการจริงๆเรามาเริ่มที่บทเรียนข้อที่1ครับฝันให้ยิ่งใหญ่ครับฝันให้ยิ่งใหญ่เขาได้เล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งครับในตอนนั้นปีคศ1969มีเหตุการณ์ใหญ่ที่อาจจะเรียกว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติมีใครเดาได้ไหมครับว่าในปีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมนุษย์เดินทางไปเหยียบดวงจันทร์ได้ครั้งแรกครับในฤดูร้อนปีคศ1969ซึ่งในตอนนั้นเองคุณแรนดี้เพาส์ได้เจอประสบการณ์อย่างหนึ่งตอนนั้นเขาอายุ8ขวบครับแล้วสำหรับเด็ก8ขวบอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นในตอนนั้นเขากำลังเข้าค่ายฤดูร้อนกับกลุ่มเพื่อนๆของเขาและเป็นช่วงเวลาที่ยานอวกาศกำลังเดินทางไปสู่ดวงจันทร์ในวันนั้นเด็กนักเรียนทุกคนจ้องมองก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติเขาต้องการเห็นมนุษย์เดินบนพื้นผิวดวงจันทร์แต่ในตอนนั้นครับมันเป็นช่วงเวลาที่เริ่มดึกแล้วและเป็นเด็กๆที่กำลังเข้าค่ายอยู่คุณครูที่อยู่ในค่ายนะครับที่มีหน้าที่ปกครองดูแลเด็กเอาแต่จ้องนาฬิกากลัวว่าเด็กๆจะต้องนอนดึกครับซึ่งคุณแรนดี้เพาส์บอกเลยว่าในช่วงเวลานั้นเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในขณะที่มนุษย์กลุ่มหนึ่งกำลังตัดสินใจในเรื่องที่ยากและตัดสินใจได้ดีมากๆบนผิวดวงจันทร์กลับมีคนโง่ๆคิดว่าเด็กๆต้องรีบเข้านอนเพราะมันดึกมากแล้วดังนั้นเขาเลยไม่มีโอกาสได้ดูมนุษยชาติเหยียบบนดวงจันทร์ครับเพราะเขาต้องไปนอนที่เต็นท์นั่นเองเขาเลยเขียนประโยคนี้ครับเป็นประสบการณ์อันเจ็บปวดของเขามนุษยชาติได้เดินทางออกไปนอกดาวเคราะห์แต่กลับมีผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งคิดว่าการเข้านอนของเด็กมันสำคัญมากกว่าแต่สิ่งที่เขานึกถึงก็คือในตอนนั้นครับเมื่อเขาเติบโตขึ้นคุณพ่อได้เก็บรูปวินาทีที่นิวอาร์มสตรองครับก้าวเท้าลงไปที่ดวงจันทร์มันทำให้คุณแรนดี้เพาส์ในตอนเด็กรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการจุดประกายความฝันอันยิ่งใหญ่และเขาก็ยังเก็บภาพนั้นไว้ในอัลบั้มของพวกเขามีประโยคนึงที่เขียนไว้ครับที่สะท้อนโลกแห่งความจริงที่ทุกคนกระหายความสำเร็จมักจะมีคนมาออกโจมตีว่าเงินจำนวนหลายพันล้านเหรียญถูกนำมาใช้ไปกับการพาคนขึ้นไปบนดวงจันทร์มันอาจจะสามารถเอามาแก้ปัญหาความยากจนและความอดอยากบนพื้นโลกได้ซึ่งนั่นเป็นความจริงแต่ประเด็นก็คือบางครั้งการสร้างแรงบันดาลใจอาจเป็นสุดยอดเครื่องมือที่จะทำให้คนทำเรื่องดีๆครับผมสรุปตรงนี้ได้แล้วมันเป็นส่วนที่สำคัญมากบางทีเราอาจจะเคยได้ยินว่าเอางบประมาณที่คนเนี่ยไปเหยียบดวงจันทร์มาพัฒนาประเทศมาพัฒนาโลกดีกว่าไหมแต่ความเป็นจริงก็คือการที่มนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ไปที่ดวงจันทร์มันสร้างแรงบันดาลใจมันสร้างแรงกระเพื่อมผ่านจิตใจคนได้มหาศาลซึ่งบางทีมันอาจจะสร้างมูลค่าได้มากกว่าการเอาเงินไปแก้ปัญหาความยากจนด้วยก็ได้เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์คือแรงบันดาลใจครับคือความฝันของท่านไม่ว่าคุณจะมีทรัพย์สินเยอะขนาดไหนไม่ว่าคุณจะมีทรัพยากรเยอะขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่มีความฝันที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณจะไม่มีความสุขคุณจะไม่สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เลยครับคุณผู้ฟังมันคือเหตุผลครับว่าทำไมการมีความฝันมันถึงสำคัญมากดังนั้นอย่าลืมอนุญาตให้ตัวเองได้ฝันนะครับเติมเชื้อเพลิงให้ความฝันของท่านอย่ายอมแพ้หากมีความฝันหากคุณได้เริ่มลงมือทำอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่มันราบเรียบไปเสียทั้งหมดแต่นั่นก็คือเหตุผลที่เราเกิดมาบนโลกนี้นี่คือข้อที่1ข้อที่2ครับจงเป็นผู้เอาจริงเอาจังดีกว่าเป็นผู้ที่ทันสมัยข้อนี้ผมชอบมากหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเก่งที่สุดคุณไม่จำเป็นที่จะต้องฉลาดที่สุดซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการยอมรับมากที่สุดแต่คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจริงจังในสิ่งที่คุณทำอย่างเต็มที่ครับนี่คือคนที่โลกต้องการนะครับนี่คือคนที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคตความเอาจริงเอาจังหรือความทรหดอาจเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามง่ายมากๆในทุกวันนี้เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วการเปลี่ยนแปลงเร็วทุกคนต้องการความสะดวกสบายน้อยคนจึงจะมีคุณลักษณะของความจริงจังซึ่งทุกท่านครับขนาดผมเองเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการผมต้องการคนแบบนี้เข้ามาร่วมงานผมอาจจะไม่ต้องการคนที่เก่งที่สุดแต่ผมต้องการคนจริงจังแล้วในชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อท่านได้ร่วมงานกับคนที่จริงจังเท่านั้นครับดังนั้นข้อนี้ผมว่าสะท้อนความเป็นจริงของความสำเร็จความทันสมัยหรือความโดดเด่นมันมาชั่วครู่แล้วเดี๋ยวก็ไปแต่ความเอาจริงเอาจังนั้นมันยืนยาวมากกว่าเสมอ
ในโลกนี้ไม่มีเรื่องล้อเลียนไหนที่ถาวรคนจริงจังที่พยายามสร้างอะไรจะอยู่ได้นานหลายชั่วคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของเขาในขณะที่คนทันสมัยกลับต้องรู้สึกว่าทำยังไงพยายามทำให้คนอื่นมาประทับใจจากพวกเขาภายนอกข้อต่อไปที่ผมจะพูดถึงครับอย่าบ่นและจงทำงานให้หนักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าบ่นและจงทำงานให้หนักขึ้นนี่เป็นหัวข้อที่ถูกเขียนไว้ในบทนี้เลยนะครับเพราะอะไรคุณถึงไม่ควรบ่นและคุณควรทำงานให้หนักขึ้นด้วยไม่ว่าชีวิตจะมีปัญหาอะไรก็ตามอย่ารีบปลีปากบ่นออกมาคุณแรนดี้พาวส์ครับเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ต้องยอมรับว่าคุณจะเจอคนประเภทนี้ในทุกเมื่อเชื่อวันพวกเขาจะใช้ชีวิตแต่ละวันให้ผ่านไปด้วยการพร่ำบ่นถึงปัญหาของตัวเองหากคนเหล่านั้นเอาพลังงาน1ใน10ที่ใช้ไปกับการบ่นมาแก้ปัญหาชีวิตของพวกเขาอาจจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อครับทุกท่านเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับเวลาคุณไปปฏิสัมพันธ์กับใครนะครับแล้วคนนั้นมีปัญหาชีวิตก็จริงแต่บ่นอย่างเดียวเลยไม่เห็นว่าจะลงมือทำอะไรเลยคุณรู้สึกอย่างไรครับที่คุณต้องคุยกับคนแบบนั้นรู้สึกแย่ตามไปด้วยใช่ไหมครับและแน่นอนครับเราก็อย่าได้เป็นคนคนนั้นเสียเองเขาบอกว่าเขามีนักกีฬาที่เก่งคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจเข้ามาเยอะมากชื่อว่าแจ็คกี้โรบินสันครับแจ็คกี้โรบินสันเป็นนักเบสบอลอาชีพคนแรกที่เป็นคนผิวดำลูกครึ่งแอฟริกันเขาต้องอดทนกับการถูกเหยียดสีผิวชนิดที่วัยรุ่นสมัยนี้หรือคนสมัยนี้อาจจะไม่เข้าใจเลยแต่เขารู้แค่ว่าเขาต้องเล่นให้เก่งกว่าคนผิวขาวเขาต้องฝึกให้หนักกว่าเขาไม่บ่นเขาไม่โทษว่าทำไมเขาต้องเกิดมาเป็นคนผิวดำไม่ครับเขาตั้งปฏิญาณที่จะไม่บ่นแม้คนดูจะถมน้ำลายใส่เขาก็ตามคุณแจ็คกี้โรบินสันจึงเป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งโลกได้นี่คือนักเบสบอลครับกับอีกท่านหนึ่งครับแซนดี้ครับผมอยากให้ทุกท่านฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับคนคนหนึ่งที่มาเป็นเคสสตั๊ดดี้ที่ว่าเขาไม่เคยบ่นและเขาโอบรับทุกอย่างในชีวิตและเขาเปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นบันไดได้แซนดี้แบลดครับเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ตอนวัยเรียนนะครับแซนดี้ถูกรถบรรทุกถอยหลังชนขณะกำลังยกกล่องแล้วตัวของแซนดี้แบลดครับหงายหลังกลิ้งตกไปในห้องใต้ดินลึกถึงขนาดที่ว่าร่างกายทั้งส่วนเป็นอัมพาตครับใช่ครับเป็นอัมพาตแซนดี้แบลดนะครับเคยเป็นนักกีฬานะครับแต่ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเขากำลังเตรียมตัวแต่งงานด้วยแล้วในตอนที่เขาเป็นอัมพาตจากการถูกรถบรรทุกถอยมาชนเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเป็นภาระของคู่หมั่นเขาจึงบอกกับแฟนของเขาว่าคุณไม่ได้เซ็นสัญญาไว้สำหรับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นผมจะเข้าใจได้ดีหากคุณจะก้าวออกไปจากชีวิตผมคุณสามารถไปได้เลยแล้วผมจะไม่โกรธคุณและเธอก็ไปจากเขาครับคุณแซนดี้แบลดในตอนนั้นนะครับทุกท่านลองคิดดูนะครับสมมติท่านเคยเป็นนักกีฬาสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วแล้วอยู่ดีๆคุณกำลังยกของแล้วมีรถบรรทุกที่ไหนไม่รู้ถอยมาชนคุณแล้วคุณก็กลิ้งตกลงไปแล้วคุณก็กลายเป็นอัมพาตเลยมันดูเจ็บปวดไหมครับแน่นอนครับว่าเป็นใครก็ไม่อยากเจอแต่เรามาดูกันว่าแซนดี้แบลดเขาทำอย่างไรคุณแรนดี้พาวส์ครับมีโอกาสได้ไปพบกับคุณแซนดี้ตอนที่อายุ30กว่าทัศนคติของคนที่กำลังเป็นอัมพาตทำให้คุณแรนดี้พาวส์ประทับใจมากเขามีรังสีของการไม่พร่ำบ่นเขาไม่บ่นอะไรเลยเขาศึกษาอย่างหนักเพื่อที่จะได้รับอนุญาตให้เป็นจิตแพทย์ครับในเมื่อใช้ร่างกายไม่ได้ใช้จิตแทนเลยแล้วกันถึงแม้ว่าคุณแซนดี้แบลดครับจะมีปัญหาเวลาเจออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับว่าคุณเป็นอัมพาตแล้วสมมุติเจออากาศหนาวมากๆธรรมชาติของมนุษย์ก็จะสั่นใช่ไหมครับคือเราสั่นเพื่อที่จะเพิ่มความร้อนภายในตัวแต่พอคุณแซนดี้แบลดเป็นอัมพาตเขาสั่นไม่ได้อุณหภูมิแค่หนาวขึ้นเพียงเล็กน้อยมันจะกลายเป็นปัญหาของเขามากเขาทำได้เพียงแค่บอกคนอื่นว่าส่งผ้าห่มมาให้ผมทีเท่านั้นเองครับที่เขาพูดแต่สุดท้ายแล้วถึงแม้เขาจะเป็นอัมพาตเขาก็ยังสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้เขาไม่บ่นอะไรออกมาสักคำนี่คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมครับจากแจ็คกี้โรบินสันและแซนดี้แบลดสิ่งที่สอนใจพวกเราได้ดีเลยก็คือการพร่ำบ่นไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีหากวันนี้คุณยังมีแขนมีขามีร่างกายครบ32ยังมีความรู้สึกนึกคิดที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้จริงๆเท่านั้นก็พอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วครับเท่านั้นก็พอแล้วครับเพียงแค่ว่าเราทุกคนมีเวลาและพลังงานอยู่อย่างจำกัดเราจะใช้ไปกับการตีโพยตีพายเพื่อให้เราออกห่างจากเป้าหมายหรือ
ใช้ไปกับการแก้ปัญหาและพัฒนาตัวเองให้เข้าใกล้เป้าหมายถามว่าใครเป็นคนเลือกตัวเลือกนี้ครับสุดท้ายก็คือเราเองและถ้าเราไม่เลือกมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเลือกที่จะออกห่างจากปัญหานั่นเองสำหรับปรัชญาชีวิตและกันครับปรัชญาชีวิตข้อต่อไปอย่าหมกมุ่นกับสิ่งที่คนอื่นคิดวงเล็บมากจนเกินไปครับเพราะอะไรคุณแรนดี้ พาวส์เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับเขาได้ค้นพบว่าวันเวลาของคนจำนวนมากทีเดียวครับถูกใช้ไปกับการวิตกกังวลครุ่นคิดว่าคนอื่นคิดอย่างไรกับตัวเองซึ่งส่วนหนึ่งมันก็เป็นสัญชาตญาณครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าถ้าเราไม่กังวลว่าคนอื่นๆจะคิดอย่างไรกับเราเราทุกคนจะทำงานและใช้ชีวิตได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถึง 33% ครับถามว่าตัวเลข 33% นี่มาจากไหนคุณแอนดี้ พาวส์ก็บอกไม่รู้ครับแต่ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมชอบตัวเลขที่มันลงตัวเท่านั้นเลยครับแต่เรามาลองดูแบบนี้กันว่าคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับว่าการเสียเวลาไปกับการคิดว่าคนอื่นจะวิตกกังวลหรือยอมรับเราหรือไม่มันทำให้เรามีความทุกข์เป็นส่วนใหญ่ทุกท่านเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับแต่ความเป็นจริงก็คือสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรามันมักจะเป็นสิ่งที่เรากลัวหรือกังวลไปเองทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคุณควรมาคิดแทนว่าคุณจะพัฒนาหรือจะแก้ปัญหาจุดบกพร่องของตัวเองอย่างไรได้บ้างเพราะการที่มาโฟกัสว่าคนอื่นจะคุ้นคิดอย่างไรกับคุณมันก็ไม่ต่างที่คุณสนใจแต่ความรู้สึกของตัวเองแต่คุณไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะพัฒนาสิ่งรอบตัวให้มันดีขึ้นได้อย่างไรครับดังนั้นเขาจึงแนะนำว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณเพราะสุดท้ายแล้วคนที่รับผิดชอบทุกผลลัพธ์ในชีวิตมันก็คือคุณเองและในบางครั้งนะครับจะมีบทเรียนจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยได้ทำพอดแคสต์คุณจะต้องกล้าที่จะถูกเกลียดบ้างในบางครั้งคุณไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมารักคุณได้ถึงแม้คุณจะรู้สึกเจ็บปวดเวลามีใครต้องมาเกลียดคุณก็ตามแต่นั่นคือชีวิตครับการที่เราจะมีอิสรภาพทางใจแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างแท้จริงได้ก็คือการเลือกสิ่งที่คุณต้องการด้วยความเข้าใจแล้วเดินตามเส้นทางของตนไม่ใช่การใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่นถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนมาคาดหวังให้คุณทำแบบนั้นทำแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วทุกผลลัพธ์คุณก็คือคนรับผิดชอบอยู่ดีดังนั้นครับหากอะไรไม่ตอบโจทย์หากอะไรที่คุณจำเป็นต้องทำแล้วรู้สึกว่าคุณฝืนตัวเองมากบางทีคุณอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ครับแต่คุณอาจจะต้องกล้าบ้างในบางครั้งนั่นเองปรัชญาข้อต่อไปเริ่มต้นนั่งกับผู้อื่นถ้าผมแปลเป็นภาษาง่ายๆนะครับจงเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้ถ้าคุณร่วมงานกับคนไม่เป็นครับอันนี้คือเป็นความจริงเหนือการเวลาเพราะว่าความสามารถในการทำงานกับกลุ่มได้ดีเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบเก็บตัวหรือชอบเข้าสังคมการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นจะทำให้แนวโน้มความสำเร็จของคุณเพิ่มสูงและเพิ่มเร็วมากแต่ถ้าคุณเป็นโลนวูล์ฟทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวแล้วร่วมงานกับใครไม่ได้เลย1คุณจะไม่มีความสุขคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวและ2ความสำเร็จของคุณมันจะเจอเพดานครับมันจะติดเพดานมันจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าทักษะนี้และคุณแรนดี้ พาวส์ก็ได้แนะนำถึงเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับอย่างแรกก็คือจงเริ่มต้นด้วยการเข้าถึงคนอย่างเป็นทางการครับเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวก่อนเลยเวลาเราไปเจอใครแนะนำให้เขารู้จักว่าเราเป็นใครเพิ่มความถ่อมตัวเข้าไปด้วยแล้วก็พยายามเตรียมคำถามเพื่อที่จะพูดคุยกับคนที่คุณพบเจอและต้องทำให้แน่ใจว่าคุณออกเสียงเรียกชื่อเขาถูกข้อที่2หาสิ่งที่มีเหมือนกันถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีคำหนึ่งที่ชื่อว่า rapport ครับบางท่านก็เรียกว่า rapport นะครับการมีจุดที่เราชอบเหมือนกันหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าเราเหมือนกันเลยจะทำให้คนผูกพันกับคุณมากขึ้นอาจจะเป็นกีฬาเรื่องสภาพอากาศเรื่องความชอบรสนิยมอะไรต่างๆคุณหาจุดที่มันเหมือนกันได้ครับ3ถ้าเลือกได้พยายามพบกันในสถานการณ์ที่ดีที่สุดครับดูให้แน่ใจว่าหากคุณต้องการปฏิสัมพันธ์กับใครในช่วงเวลานั้นจะต้องไม่มีใครหิวไม่มีใครหนาวหรือเหนื่อยถ้าอยากจะสร้างสัมพันธ์ที่มันราบรื่นนะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์เวลาจะมีปฏิสัมพันธ์กันมักจะพากันไปทานข้าวเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ผ่อนคลายจากการทำงานได้อยู่กับอาหารที่มันอร่อยตรงหน้ามันเลยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คนจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันสร้างความสนิทสนมเชื่อใจซึ่งกันและกันอันนี้เป็นทิปส์เลยครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการคุยธุรกิจมักจะไปรับประทานอาหารถ้าเป็นตะวันตกก็ไปรับประทานกาแฟใช่ไหมครับถ้าเป็นกลางคืนก็อาจจะไปจิบไวน์จิบเหล้า
ฟังเพลงประมาณนั้นเลยครับมันเป็นวัฒนธรรมของมนุษย์นั่นเองข้อที่4ครับให้ทุกคนได้พูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าขัดให้ผู้คนจบประโยคด้วยตัวเองอย่าไปขัดประโยคพูดของคนอื่นการพูดดังกว่าหรือเร็วกว่าไม่ได้ช่วยให้ความคิดของคุณดูดีขึ้นเลยข้อที่5วางอีโก้หรืออัตตาไว้ที่ประตูห้องเป็นเรื่องของความถ่อมตัวนั่นเองครับวางอัตตาไว้ที่ประตูห้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราอยู่ในกลุ่มคนถ้าเรามีอีโก้ต่อให้สิ่งที่เราพูดมันจะดีขนาดไหนแต่ถ้าอีโก้เราสูงเกินไปสุดท้ายคนก็จะไม่ฟังทีนี้สิ่งที่เราเตรียมพูดมามันก็แทบไม่มีประโยชน์เลยนั่นเองประมาณนี้นะครับในเรื่องของการสานสัมพันธ์แต่สุดท้ายแล้วเคล็ดลับสำหรับการทำงานร่วมกลุ่มไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อดูถูกสมองหรือวุฒิภาวะของมนุษย์ไม่ใช่เลยแต่การอยู่ร่วมกับกลุ่มจะเป็นการใช้ความคิดที่มีสร้างสรรค์นวัตกรรมสร้างสรรค์ความสำเร็จร่วมกันสิ่งนี้เราทุกคนควรได้เรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าตอนที่เราอยู่ในระบบการศึกษาการทำงานกลุ่มมันเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างความเป็นผู้นำของเด็กนักเรียนมากเลยนะครับถึงแม้บางครั้งเวลาครูจะให้แบ่งกลุ่มแล้วเราก็จะหันไปหาเพื่อนว่าเอ้ยกลุ่มเต็มหรือยังคือผมก็เป็นประเภทนั้นเลยครับแต่บางคนก็อึดอัดใช่ไหมครับเวลาต้องไปทำงานกลุ่มหรือเวลาต้องหากลุ่มแต่มันจำเป็นครับเผื่อน้องๆที่ฟังอยู่ยังอยู่ในวัยเรียนนะครับเวลาคุณครูเขาให้ทำงานกลุ่มขอให้ใช้โอกาสนี้ฝึกฝนทักษะความเป็นผู้นำหรือฝึกฝนทักษะการทำงานเป็นทีมไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่แต่ชีวิตนี้คุณหลีกเลี่ยงทักษะนี้ไม่ได้ครับคุณต้องมีไม่งั้นคุณจะแข่งกับคนอื่นไม่ได้เลยนั่นเองปรัชญาข้อต่อไปจงหาส่วนที่ดีที่สุดในตัวทุกคนครับผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนในชีวิตที่คุณจะชอบหรือรู้สึกดีด้วยใช่ไหมครับบางคนก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ลองใช้วิธีนี้ดูครับแล้วจะทำให้มีแต่คนอยากต้อนรับคุณไปทุกคนทุกแห่งจงหาส่วนที่ดีที่สุดในตัวทุกคนให้เจอหากคุณเฝ้ารอหรือหาสิ่งที่ดีในตัวทุกคนได้นานมากพอมนุษย์ทุกคนจะทำให้คุณประหลาดใจและประทับใจครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆสมมุติว่ามีแฟนนะครับแล้วแฟนอาจจะทำอะไรบางอย่างขัดใจคุณมากเลยลองมองส่วนที่เขาทำแล้วมันถูกใจคุณบ้างลองมองส่วนที่เขาทำหรือเขาเป็นแล้วคุณรู้สึกดีดูบ้างบางทีมันอาจจะมีเยอะกว่าข้อเสียของเขาก็ได้วิธีที่คุณมองสิ่งต่างๆในชีวิตก็คือทุกอย่างที่โลกใบนี้เป็นหากคุณโมโหหรือรำคาญใครสักคนอาจเป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้ให้เวลาหรือไม่ได้ให้โอกาสเขามากพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการทำงานนะครับจงหาส่วนที่ดีที่สุดที่เพื่อนร่วมงานคนนั้นมีหรือเขาให้คุณมนุษย์ทุกคนจะแสดงให้คุณเห็นถึงส่วนที่ดีของเขาเสมอและแทบทุกคนในโลกนี้ครับทุกคนครับมีส่วนที่ดีแค่เฝ้ารอครับแล้วสิ่งนั้นจะปรากฏให้เห็นต่อไปครับหากตอนต้นคุณไม่ประสบความสำเร็จปรัชญาข้อนี้นะครับเวลาเราต้องการความสำเร็จมันก็ต้องมีการลงมือทำส่วนใหญ่ในช่วงแรกเริ่มมันจะเละเทะมันจะมั่วมันจะไม่สำเร็จมันจะดูไม่มีรูปมีร่างเป็นแบบนั้นหมดครับเชื่อผมเถอะว่าความฝันในช่วงแรกเริ่มมันดูเละเสมอแต่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งที่คุณแรนดี้เพาส์เขาบอกนักศึกษาในตอนนั้นนะครับเราทุกคนในโลกนี้ต้องการประสบความสำเร็จแต่ครับคุณไม่สามารถพึ่งโชคได้อย่างเดียวคำพูดหนึ่งที่ผ่านมาเป็นร้อยหรือพันปีนักปราชญ์ชาวโรมันที่เกิดก่อนคริสต์ศักราชเขาเล่าว่าโชคคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการเตรียมตัวที่ดีเดินทางมาพบกับคำว่าโอกาสครับหากคุณมีโชคแต่คุณไม่ได้มีการเตรียมตัวถ้าเป็นภาษาไทยก็คือหากคุณมีโอกาสเข้ามาแต่คุณแต่งตัวไม่พร้อมคำว่าแต่งตัวไม่พร้อมในที่นี้ก็คือคุณอาจจะยังไม่มีวุฒิการศึกษาสำหรับบางที่หรือคุณอาจจะยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากพอที่จะรับโอกาสนั้นสุดท้ายโอกาสที่เข้ามามันก็หายไปใช่ไหมครับคำถามก็คือสรุปแล้วคุณโชคดีหรือโชคร้ายบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชคเลยครับแต่คุณอาจจะยังเตรียมตัวหรือแต่งตัวไม่พร้อมนั่นเองดังนั้นย้ำอีกครั้งครับโชคดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อการเตรียมตัวที่ดีเดินทางมาพบกับคำว่าโอกาสครับกับ2ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่คุณคิดถูกต้องแหละครับนี่เป็นคำสอนที่คลาสสิกครับและผมเชื่อว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสิ่งนี้จะถูกพูดถึงเสมอคุณผู้ฟังเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหรือไม่แล้วถ้าคุณเชื่ออย่างแท้จริงคุณได้วางแผนที่จะสร้างความสำเร็จนั้นแล้วหรือยังแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้มันถูกต้องแหละครับมัน
ถูกต้องหมดเลยครับทีนี้ต้องเลือกเลยครับว่าคุณจะเชื่อในสิ่งไหนแต่สุดท้ายแล้วอุปสรรคจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้เสมอผมชอบประสบการณ์อย่างหนึ่งจากหนัง Rocky นะครับและคุณแรนดี้เพาก็ได้พูดในที่นี้ด้วยคุณผู้ฟังจำได้ประโยคนึงไหมครับที่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้สำคัญว่าคุณจะเป็นนักมวยที่หมัดหนักหรือชกเก่งขนาดไหนแต่มันสำคัญที่ว่าคุณจะรับหมัดได้หนักแค่ไหนแล้วเมื่อคุณรับหมัดหนักๆมาแล้วคุณจะยังก้าวต่อไปหรือไม่นี่ต่างหากคือสิ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ผมว่าเรื่องนี้ลึกซึ้งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโลกสมัยใหม่หรือถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเราอาจจะมีความเก่งถ้าเราเปรียบเสมือนนักมวยเราอาจจะชกได้ดีเรามีความเชี่ยวชาญเราเรียนรู้ไวแต่บางทีเราอาจจะเป็นคนที่โดนชกหมัด2 หมัดแล้วก็ไม่สู้ต่อแล้วก็ได้มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับโลกสมัยใหม่ทำให้วัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่รู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ท้ายที่สุดแล้วการรับหมัดหนักแล้วไม่ยอมแพ้สำคัญพอๆกับความสามารถในการชกของคุณเลยความสำเร็จก็ไม่ต่างกันครับไม่ว่าคุณจะเก่งมีเป้าหมายวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลขนาดไหนแต่ระหว่างทางเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่เจออุปสรรคเลยเป็นไปไม่ได้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวขึ้นอยู่กับความอดทนของท่านครับความอดทนผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งที่คุณครูท่านหนึ่งเคยสอนผมไว้นะครับว่าแท้จริงแล้วความอดทนมันคืออะไรคำว่าอดทนหากแบ่งแยกออกมาเป็น2 คำจะได้ดังนี้อดในสิ่งที่ท่านต้องการแต่ผู้อื่นไม่ให้และทนในสิ่งที่ผู้อื่นเอามาให้ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ต้องการท่านต้องมีทั้ง2 อย่างนี้และท่านจะประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะมีความฝันในเรื่องอะไรอดและทนครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สอนใจพวกเราได้ดีเสมอเพราะความลับในความสำเร็จหากให้ตอบสั้นๆมันก็มีแค่3 พยางค์ครับทำงานหนักเท่านั้นเลยครับมันสามารถสอนใจเราได้อย่างดีว่าถ้าคุณมีความต้องการในสิ่งหนึ่งจริงๆจงอย่ายอมแพ้ครับเพราะสุดท้ายแล้วกำแพงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่ามันจะสูงหรือมันจะเตี้ยมันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขัดขวางคุณเลยแต่มันมีไว้เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณต้องการสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้หรือไม่นั่นคือเหตุผลที่อุปสรรคหรือกำแพงในชีวิตถูกสร้างขึ้นมาครับปรัชญาชีวิตข้อต่อไปครับจะเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวทั้งหมดที่คุณมีคือสิ่งที่คุณนำติดตัวไปด้วยสำหรับข้อนี้ครับคุณแรนดี้เพาส์เขาบอกว่าคุณจะต้องเตรียมตัวให้มากเสมอครับยิ่งมากยิ่งดีสำหรับคุณแรนดี้เพาส์ครับในฐานะที่เขาเป็นศาสตราจารย์เขามีเพื่อนร่วมชั้นอยู่คนหนึ่งชื่อว่านอร์แมนเมโรวิชครับครั้งหนึ่งคุณนอร์แมนครับกำลังนำเสนอรายงานด้วยเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ข้ามศีรษะแล้วในระหว่างนั้นเองหลอดไฟโปรเจคเตอร์มันก็ขาดลงมีเสียงคนแสดงความไม่พอใจเบาๆในหมู่คนฟังครับเพราะการจะเปลี่ยนหลอดไฟในโปรเจคเตอร์มันใช้เวลานานแต่ทุกท่านครับนี่คือสิ่งที่คุณนอร์แมนทำแล้วมันประกาศถึงคำว่ามืออาชีพได้อย่างแท้จริงคุณนอร์แมนประกาศในตอนนั้นบอกว่าไม่ต้องกังวลครับผมนำหลอดไฟมาด้วยในตอนนั้นครับคุณนอร์แมนเดินไปที่เป้นักเรียนแล้วดึงของสิ่งหนึ่งออกมามันคือหลอดไฟดวงเล็กๆสำหรับเครื่องฉายข้ามศีรษะใครจะไปนึกถึงครับว่าวิทยากรจะเตรียมอะไรแบบนี้มาด้วยและทุกท่านลองคิดดูนะครับหากคุณเป็นผู้ฟังแล้ววิทยากรเขาเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมขนาดนี้เขาจะดูเป็นมืออาชีพขนาดไหนครับดังนั้นครับจงเตรียมตัวให้มากเสมอครับไม่มีข้อเสียสำหรับการเตรียมตัวที่มากเกินไปจะมีคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินตอนวัยรุ่นก็คือมีเกินดีกว่ามีขาดเตรียมตัวให้พร้อมไว้เยอะก่อนดีกว่าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องใช้แล้วไม่มีนั่นเองแล้วเขาก็บอกกันเลยว่าคุณนอร์แมนอนาคตไกลแน่ที่เขาสามารถทำอะไรแบบนี้และสุดท้ายครับเขาพูดไว้ไม่ผิดเลยครับคุณนอร์แมนได้กลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดของ Macro Media Inc ครับและงานของเขาก็มีผลกระทบกับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนในปัจจุบันดังนั้นการเป็นคนมองโลกในแง่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีส่วนหนึ่งแต่เมื่อต้องมีการตัดสินใจอะไรสักเรื่องพยายามมองถึงผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นได้เขาเรียกว่า worst case scenario นะครับการที่คุณมองโลกในแง่ร้ายบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานสำคัญมันจะทำให้คุณเตรียมรับมือกับแผนฉุกเฉินครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนมองโลกในแง่ดีเท่าไหร่เวลาผมทำงานนะครับผมจะคิดอยู่เสมอเลยว่าเหตุฉุกเฉินที่มันพอจะเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้างแล้วกรอบความคิดนี้มันช่วยชีวิตผมและผู้อื่นมานักต่อนักเลยครับการที่เราเตรียมตัวให้เยอะไว้ก่อนมันจะทำให้เราเป็นมืออาชีพมันจะทำให้เราดูเป็นคนน่าร่วมงานด้วย
และความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเตรียมตัวเนี่ยแหละครับคุณแรนดี้เพาส์จึงสอนนักเรียนว่าหากคุณเดินทางเข้าไปในป่าสิ่งเดียวที่คุณจะพึ่งได้ก็คือสิ่งที่คุณนำติดตัวไปด้วยดังนั้นจริงๆแล้วป่ามันก็คือทุกที่ครับพกเงินสดติดตัวเอาอุปกรณ์ซ่อมแซมไปด้วยนึกถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้เตรียมหลอดไฟสำรองเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองปรัชญาชีวิตข้อต่อไปครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้มากหรือน้อยแค่ไหนไม่มีงานไหนในโลกนี้ที่ต่ำต้อยเกินไปในโลกนี้ไม่มีงานไหนที่ต่ำต้อยเลยครับอยู่ที่ว่ากรอบความคิดหรือทัศนคติที่คุณมีต่องานเป็นอย่างไรทุกท่านเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับหากผมพูดถึงเรื่องนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรามักจะเจอกันในปัจจุบันมีเอกสารมากมายมีหลักฐานมีเรื่องราวในโซเชียลมีเดียชี้ให้เห็นเยอะมากๆครับว่าคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องสิทธิและเสรีภาพมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ควรได้ครับแต่ในความเป็นจริงหากคุณต้องการสิทธิและเสรีภาพคุณก็จะต้องสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับสังคมด้วยทำงานนั่นเองครับอยากได้สิทธิมากขึ้นก็ต้องทำงานเพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้ประเทศชาติหรือโลกใบนี้แล้วด้วยความที่คุณแรนดี้เพาส์ครับเป็นศาสตราจารย์เขาเห็นเลยว่านักศึกษาจบใหม่หลายคนมีความคิดว่าเมื่อเรียนมาสูงเมื่อจบคณะนี้มาแล้วเขาจะต้องได้รับการว่าจ้างที่ทำงานที่เยี่ยมยอดในบริษัทที่ใหญ่แล้วหลายคนทีเดียวไม่พอใจหากต้องเริ่มต้นการทำงานจากระดับล่างสมมติคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารมีนักศึกษาคนหนึ่งจบใหม่และคุณให้งานที่อาจจะเป็นระดับปฏิบัติการระดับล่างที่สุดเลยและเขาไม่พอใจถ้าหากเป็นแบบนั้นคุณคิดว่านักศึกษาคนนั้นควรที่จะเข้ามาร่วมงานกับคุณไหมครับไม่ใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเป็นนักศึกษาจบใหม่คุณจะมีไฟแรงคุณจะมีความอยากเติบโตแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่เคยมีประสบการณ์เลยคุณต้องเริ่มต้นทำงานจากระดับที่ล่างที่สุดครับแต่คุณเลือกได้ว่าหากคุณรู้สึกได้งานที่มันต่ำอย่างเช่นงานในห้องจดหมายคำแนะนำของคุณแรนดี้เพาส์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คุณเป็นคนที่คัดแยกจดหมายที่เก่งที่สุดในโลกประมาณนั้นเลยครับทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของตลาดปลาในประเทศญี่ปุ่นที่ว่ากลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งที่เขาจะต้องคัดแยกปลาในที่นั้นกลิ่นก็เหม็นงานก็หนักเขาก็รู้สึกเครียดในตอนแรกๆแต่เขาหาวิธีที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสนุกกับงานมากขึ้นอาจจะเป็นการร้องเพลงระหว่างคัดเลือกปลาการมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้พวกเขาร่วมสนุกได้ระหว่างการทำงานแล้วมันกลับกลายเป็นว่ากิจกรรมที่พวกเขาร่วมสร้างกันขึ้นมากลายเป็นงานที่ดูแล้วมันดูมีเสน่ห์มากเลยทุกคนอยากที่จะไปเห็นกิจกรรมที่เขาทำงานนั้นเห็นไหมครับในโลกนี้ไม่มีงานไหนที่ต่ำต้อยเลยแต่สิ่งที่ต่ำต้อยไม่ใช่งานเลยครับความคิดของเราเองใช่ครับเราคือคนที่รู้สึกต่ำต้อยเองดังนั้นในโลกนี้ไม่ควรมีงานไหนที่ต่ำต้อยเกินไปสำหรับคุณหากคุณไม่สามารถแยกงานประเภทจดหมายได้มันจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าคุณจะเป็นผู้บริหารบริษัทส่งจดหมายได้นั่นคือความเป็นจริงบางคนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะเริ่มมาจากการทำงานระดับล่างที่สุดก่อนคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าคุณเจฟเบโซสที่เป็นเจ้าของ Amazon นะครับครั้งหนึ่งเขาคือคนที่จะต้องมาแพ็คของแล้วก็ส่งของด้วยตัวเองในโรงรถของเขาเขาเคยเอาประตูมาทำเป็นโต๊ะเพราะไม่อยากใช้เงินไปซื้อโต๊ะครับจนพนักงานต้องมาบอกว่าซื้อโต๊ะเถอะครับประมาณนั้นเลยครับนี่คือคุณเจฟเบโซสและอันนี้เป็นประสบการณ์ของคุณแรนดี้เพาส์ครับในตอนที่เขาอายุ15ปีเขาทำงานพรวนดินที่แปลงสตรอเบอรี่แห่งหนึ่งและเขารู้สึกว่าโอ้โหเขาไม่อยากทำเลยเขาเลยไปบ่นให้พ่อฟังพ่อเขาก็ตอบว่าจริงๆแล้วไม่มีงานไหนต่ำไปเกินสำหรับลูกเลยพ่อดุเลยนะครับงานที่ต้องลงแรงทำเองไม่มีต่ำเกินไปสำหรับใครทั้งสิ้นคุณจะต้องทำงานหนักและเป็นคนขุดดินที่เก่งที่สุดในโลกแทนที่จะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยแบบคนนั่งโต๊ะสูงที่หลงตัวเองไปวันๆดังนั้นครับทำงานให้หนักและพัฒนาทัศนคติของตัวเองที่มีต่องานเท่านั้นพอครับเรามาพูดถึงปรัชญาข้อต่อไปจงเป็นสมาชิกที่มีคุณค่าของสังคมครับหากผมพูดสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้อาจจะเป็นสิ่งที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่ในประเทศอเมริกาหรือจริงๆแล้วในโลกสมัยใหม่นี้คนเน้นย้ำเรื่องสิทธิของตัวเองมากขึ้นบางทีอาจจะมากเกินไปมันคือวิถีที่ควรจะเป็นครับบางเสรีภาพบางสิทธิเราควรจะได้มันจริงๆแต่มันจะเป็นเรื่องไร้สาระมากหากคนเอาแต่พูดถึงสิทธิของตัวเองแต่ไม่เคย
พัฒนาหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองเลยผมอยากจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้มากแค่ไหนในตัวฐานะตัวผมเองก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับผมก็เห็นว่าคนรุ่นเดียวกับผมเลยมักจะพูดถึงเรื่องสิทธิถึงเรื่องเสรีภาพอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่ถามว่าเขาทำอะไรที่ตอบโจทย์สังคมบ้างไม่ทำอะไรเลยครับสิทธิต้องมาจากที่ใดที่หนึ่งมันมาจากชุมชนคุณมีสิทธิคุณมีที่พักคุณมีที่ดินก็เป็นเพราะชุมชนร่วมกันสร้างขึ้นมาดังนั้นคุณก็จะต้องตอบโจทย์สังคมด้วยเช่นกันมันคือความรับผิดชอบของคุณหากคุณต้องการสิทธิในชีวิตคุณก็จะต้องตอบตัวเองด้วยว่าคุณพอจะทำอะไรได้บ้างเพื่อที่จะรับผิดชอบหรือพัฒนาสังคมด้วยศักยภาพของคุณเองถ้าเป็นอย่างนี้โลกน่าอยู่ขึ้นครับและนี่เป็นความในใจจากคุณแรนดี้เพาส์นะครับในตอนที่เขากล่าวปาฐกถาความคิดเรื่องความรับผิดชอบหรือการเป็นสมาชิกที่มีคุณค่าต่อสังคมกำลังสูญหายไปจากคนจำนวนมากในยุคปัจจุบันและในเวลา20 ปีของการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเขาเห็นเลยนะครับว่าเด็กรุ่นใหม่จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆไม่เข้าใจเรื่องนี้ครับความคิดที่ว่าสิทธิของพวกเขามาพร้อมกับความรับผิดชอบกลายเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดเขาเริ่มคิดแล้วว่าสิทธิของพวกเขาคือสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับโดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามโลกของเราจะน่าอยู่สังคมของเราจะน่าอยู่ชุมชนของเราจะน่าอยู่ได้ก็ต่อเมื่อทุกคนมีเรียกกันว่าสามัญสำนึกที่จะรับผิดชอบและพัฒนาโลกใบนี้เพื่อกันและกันครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันควรจะเป็นนี่คือปรัชญาที่ผมเชื่อว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังและมองเห็นว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่มันคืออะไรจริงๆยังมีเนื้อหาอีกหลายส่วนเลยครับที่ผมไม่ได้นำมาสรุปแต่เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่ทำให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของการมีชีวิตได้แล้วสุดท้ายนี้ผมจะนำคำนำของสำนักพิมพ์ที่ให้กับผู้เขียนท่านนี้ผมจะถามคำถามหนึ่งกับคุณผู้ฟังถ้าท่านมีเวลาอีกไม่กี่เดือนที่จะได้มีชีวิตอยู่บนโลกคุณจะทำอย่างไรครับคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนอะไรจะกลายเป็นลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณบ้างถ้าคุณกำลังจะตายหลายคนอาจจะเลือกอยู่กับความเจ็บปวดหลายคนอาจจะเลือกอยู่กับคนที่พวกเขารักอยู่กับสิ่งที่เขารักซึ่งคุณแรนดี้เพาส์ก็คือหนึ่งในคนที่ต้องเจอคำถามนี้และต้องเจอกับประสบการณ์นี้จริงๆสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเลือกบอกลาโลกใบนี้ด้วยสิ่งที่ศาสตราจารย์อย่างเขาจะทำได้ดีที่สุดก็คือเลคเชอร์ครั้งสุดท้าย The Last Lecture การปาฐกถาครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ล้ำค่าของมนุษยชาติรวมถึงพวกเราทุกคนที่มาฟังคลิปนี้ด้วยกันสิ่งที่ทำให้พวกเขาพิเศษคือเลคเชอร์นี้สร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านให้ย้อนมามองคุณค่าของชีวิตสิ่งล้ำค่าสิ่งเดียวที่เป็นของเราอย่างแท้จริงชีวิตที่เราทุกคนต่างมีสามารถเลือกใช้ไปในทิศทางใดก็ได้สำหรับคนหนึ่งคนไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วครับการให้การศึกษานั่นเองนี่ก็คือเรื่องราวจาก The Last Lecture ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับเอาละครับก็ผมเชื่อว่าหลายท่านรู้สึกตื้นตันใจกับหนังสือเล่มนี้พอสมควรตัวผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ The Last Lecture ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ